นานะเป็นหญิงสาวที่หลงไหลในความเร็วตั้งแต่เด็กด้วยบุคลิกที่กล้าแกร่งและความมุ่งมั่นเธอมักถูกมองว่าเป็นคนดื้อรั้นและมุ่งมั่นสุดตัวตั้งแต่วัยรุ่นซึ่งทำให้เธอไม่เป็นที่เข้าใจของใครหลายๆคนแต่สำหรับนานะการขับรถไม่ใช่แค่การขับเคลื่อนผ่านถนนแต่มันคือการได้เป็นอิสระเหนือความกลัวและข้อจำกัดที่คนอื่นตีกรอบให้ชีวิตของเธอถูกขับเคลื่อนด้วยความฝันที่ชัดเจนการเป็นนักแข่งรถมืออาชีพนานะทุ่มเททุกอย่างเพื่อฝันนี้เธอฝึกซ้อมอย่างหนักทุกวันจนดึกดื่นไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายฝึกความแข็งแรงของร่างกายหรือการฝึกสภาพจิตใจให้พร้อมรับแรงกดดันบนสนามแข่งแม้บางครั้งจะเหนื่อยล้าเพียงใดแต่ความคิดเรื่องการเร่งเครื่องบนสนามยังทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงเสมอวันสำคัญที่นานะรอคอยมาถึงแล้วการลงสนามแข่งรถระดับประเทศครั้งแรกในชีวิตแม้ว่าเธอจะรู้สึกกังวลแต่แววตามีความมุ่งมั่นและเปี่ยมด้วยพลังพร้อมจะพุ่งสู่เส้นทางที่เธอรอคอยมานานท่ามกลางเสียงเชียร์ของผู้ชมรอบสนามนานะรู้สึกถึงความหวาดเสียวแต่ความตื่นเต้นนั้นกลับทำให้เธอรู้สึกมีชีวิตชีวาอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนขณะเครื่องยนต์เริ่มส่งเสียงดังนานะตั้งสมาธิและหายใจลึกๆมือของเธอจับพวงมาลัยแน่นแววตาจับจ้องไปที่เส้นทางข้างหน้าอย่างมั่นใจเธอรู้ว่าถ้าเธอทำได้ดีในการแข่งขันครั้งนี้ฝันที่เคยห่างไกลก็จะยิ่งเข้าใกล้ความจริงขึ้นไปทุกทีระหว่างการซ้อมแข่งเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันระดับประเทศนานะตั้งใจเร่งความเร็วอย่างเต็มที่ในสนามที่ท้าทายที่สุดเธอคุ้นเคยกับการเสี่ยงและแรงกดดันที่ต้องเจอแต่ในวันนั้นทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วจนแม้แต่ประสบการณ์ที่สั่งสมมาก็ไม่ทันช่วยให้เธอรับมือได้ทันเมื่อเธอเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงล้อรถเริ่มเสียการควบคุมรถถลายไปบนพื้นสนามก่อนที่จะพุ่งชนกำแพงรั้วข้างสนามเสียงเครื่องยนต์ที่เคยคุ้นเคยกลับกลายเป็นเสียงกระทบกันที่ดังก้องความรุนแรงของการชนทำให้ร่างกายของนานะกระเด็นไปข้างหน้าเธอจำได้เพียงเสียงลมหายใจและความเจ็บปวดที่แล่นไปทั่วร่างก่อนที่ทุกอย่างจะมืดดับลงในที่สุดเมื่อลืมตาขึ้นมาอีกครั้งนานะพบว่าตัวเองอยู่บนเตียงในโรงพยาบาลร่างกายมีบาดแผลและรอยฟกช้ำหลายจุดแขนข้างหนึ่งถูกพันเฟือกและขาของเธอยังเจ็บแปลบจนขยับแทบไม่ได้เพื่อนร่วมทีมและครอบครัวที่มาเยี่ยมให้กำลังใจเธอแต่ในใจลึกๆนานะกลับรู้สึกถึงความกลัวที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนวันเวลาผ่านไปการฟื้นฟูร่างกายใช้เวลานานกว่าที่เธอคิดท่ามกลางการพักรักษาตัวนั้นเองนานะเริ่มหวาดกลัวความคิดที่จะกลับไปขับรถอีกครั้งภาพอุบัติเหตุยังคงหลอกหลอนอยู่ในหัวทุกครั้งที่หลับตาเธอจะเห็นภาพล้อที่หมุนไม่หยุดรถที่ถลายออกนอกเส้นทางและความเจ็บปวดในช่วงเวลาที่ทุกอย่างพังทลายไม่ใช่แค่ร่างกายที่บอบช้ำแต่จิตใจของนานะก็ยิ่งถูกบีบคั้นความฝันที่เธอเคยเชื่อมั่นมาตลอดกลับถูกบดบังด้วยความกลัวที่รุกล้ำเข้ามาโดยไม่ทันตั้งตัวเธอเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าตนยังเหมาะสมจะเป็นนักแข่งอีกหรือไม่ในช่วงเวลาที่ต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่น่ากลัวที่สุดนานะรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบของเธอถูกพรากไปแต่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นใหม่ได้อย่างไรหลังจากอุบัติเหตุนานะต้องทนรับกับความเจ็บปวดทั้งร่างกายและจิตใจซึ่งหนักขึ้นไปอีกเมื่อเธอได้รับข่าวจากมิกิแฟนสาวที่คบกันมานานว่ามิกิตัดสินใจที่จะยุติความสัมพันธ์ของพวกเขามิกิอ้างว่าตัวเองไม่สามารถรับมือกับความกดดันและความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของนานะได้อีกต่อไปเธอขอโทษอย่างเย็นชาและจากไปทิ้งให้นานะอยู่กับความเงียบงันที่ก้องกังวานอยู่ในใจนานะพยายามหาคำตอบให้กับการตัดสินใจนี้ทั้งที่เธอคิดว่ามิกิเป็นคนที่เข้าใจเธอมากที่สุดทั้งคู่เคยแบ่งปันความฝัน
และวางแผนอนาคตไว้ด้วยกันแม้กระทั่งวันที่เธอลงสนามครั้งแรกมิกิก็เคยอยู่ข้างๆและให้กำลังใจแต่เมื่อเกิดเหตุการณ์เลวร้ายมิกิกลับจากไปอย่างง่ายดายนานะเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าทุกสิ่งที่เธอเคยเชื่อเกี่ยวกับความรักนั้นเป็นความจริงหรือไม่การถูกทอดทิ้งทำให้เธอเริ่มมองความรักเป็นสิ่งที่บอบบางและไม่มั่นคงในสายตาของเธอความรักที่เคยทำให้รู้สึกมีคุณค่าตอนนี้กลับดูเป็นสิ่งที่ไม่ต่างจากความฝันที่พังทลายง่ายๆเมื่อถูกเผชิญกับความเป็นจริงช่วงเวลาหลังจากมิกิจากไปนานะยิ่งรู้สึกโดดเดี่ยวเธอเริ่มปิดกั้นตัวเองจากคนรอบข้างและคอยปกป้องหัวใจไม่ให้ถูกทำร้ายอีกความเจ็บปวดจากการสูญเสียทั้งอาชีพและความรักในเวลาไล่เลี่ยกันได้กลายเป็นกำแพงหนาที่กักขังหัวใจของเธอเอาไว้นานะไม่แน่ใจว่าตัวเองจะกล้าเปิดใจให้ใครอีกหรือไม่และความเชื่อในความรักของเธอก็จางหายไปในสายลมหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลนานะพบว่าการกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมเป็นเรื่องยากกว่าที่คิดแม้เธอจะฟื้นตัวจากอุบัติเหตุแต่ความกลัวในใจยังคงทิ้งร่องรอยไว้เธอตัดสินใจทำงานเป็นพนักงานร้านเช่ารถเพื่อให้ยังอยู่ใกล้กับสิ่งที่เธอรักแม้จะรู้ว่าตัวเองไม่พร้อมจะขับมันอีกการทำงานที่ร้านเช่ารถช่วยให้เธอผ่านวันแต่ละวันไปได้แต่หัวใจของนานะกลับยังติดอยู่กับอดีตเธอคิดถึงความฝันและความรู้สึกของการได้ซิ่งบนสนามเธอรู้ดีว่าการกลับไปขับรถแข่งนั้นเป็นไปได้ยากแต่หัวใจกลับปฏิเสธที่จะปล่อยวางอย่างสิ้นเชิงระหว่างที่เธอกำลังจัดการเช่ารถให้ลูกค้าคนหนึ่งที่เข้ามาในร้านนานะสังเกตเห็นหญิงสาวคนหนึ่งเข้ามาพร้อมรอยยิ้มสดใสมีท่าทีสนุกสนานและเป็นกันเองนี่คือนกลูกค้าประจำที่มักมาเช่ารถเพื่อขับไปตระเวนหาร้านอาหารแปลกใหม่ในละแวกต่างๆนกเป็นนักรีวิวอาหารในโซเชียลมีเดียเธอมักจะขับรถท่องเที่ยวเพื่อค้นหาร้านอร่อยๆและบันทึกเรื่องราวลงในเพจของเธอนานะไม่คิดว่าผู้หญิงที่ชอบท่องเที่ยวเพื่อชิมอาหารจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชีวิตเธอได้แต่การสนทนาครั้งแรกกลับทำให้เธอรู้สึกผ่อนคลายนกชวนคุยเรื่องร้านอาหารและเล่าถึงสถานที่ต่างๆที่เธออยากพานานะไปลองชิมดูเหมือนนกจะมีความสามารถพิเศษในการทำให้คนรอบข้างยิ้มได้อย่างไม่ตั้งใจเมื่อนกออกจากร้านนานะรู้สึกถึงบางสิ่งที่เปลี่ยนไปแม้เป็นเพียงการพบเจอกันเพียงสั้นๆแต่รอยยิ้มและท่าทางเป็นกันเองของนกทำให้นานะสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นบางอย่างที่เธอไม่ได้รู้สึกมานานบางทีนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆที่จะช่วยเยียวยาหัวใจที่บอบช้ำของเธอวันหนึ่งนานะกำลังจัดเรียงกุญแจรถอยู่หลังเคาน์เตอร์ร้านเช่ารถขณะที่เธอกำลังคิดถึงอดีตอย่างเหม่อลอยนกก็เดินเข้ามาในร้านพร้อมรอยยิ้มกว้างเหมือนเคยนกสวมหมวกปีกกว้างและถึกล้องถ่ายรูปคู่ใจที่มักจะใช้บันทึกภาพอาหารจานเด็ดตามร้านที่เธอรีวิวนกเปิดบทสนทนาด้วยความเป็นกันเองชวนคุยเรื่องร้านอาหารที่เธอเพิ่งไปมาอย่างกระตือรือร้นนานะเคยกินราเมงร้านนี้ไหมอร่อยมากหมูชาชูคือดีงามสุดๆคำพูดของนกทำให้นานะหลุดคำออกมาโดยไม่รู้ตัวเพราะนกบรรยายถึงราเมงและของกินต่างๆด้วยน้ำเสียงราวกับมันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่สุดในโลกด้วยความเป็นมิตรของนกนานะเริ่มผ่อนคลายมากขึ้นพวกเธอพูดคุยกันอย่างลื่นไหลนกเล่าเรื่องต่างๆที่เธอเคยพบเจอในการท่องเที่ยวตั้งแต่ร้านอาหารข้างทางที่ให้ความรู้สึกเหมือนบ้านไปจนถึงร้านหรูหราที่ต้องจองคิวนานข้ามเดือนทุกๆร้านล้วนมีความพิเศษและรสชาติที่หลากหลายจนทำให้การกินกลายเป็นการผจญภัยสิ่งที่นานะสังเกตได้คือนกไม่ใช่คนที่ใช้ชีวิตเร่งรีบเธอใช้เวลาเพื่อซึมซับทุกสิ่งรอบตัวแม้แต่การกินแต่ละคำก็เต็มไปด้วยความพิถีพิถันนกมักจะหยุดเพื่อถ่ายภาพทุกจานก่อนกินอย่างตั้งใจ
และยิ้มกว้างทุกครั้งที่ได้ลองอะไรใหม่ๆซึ่งเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับชีวิตที่เร่งรีบและแรงกดดันที่นานะเคยชินมาตลอดในการแข่งรถนกทำให้นานะเริ่มเห็นความงดงามในความเรียบง่ายของชีวิตการสัมผัสถึงความสุขเล็กๆน้อยๆที่มักถูกมองข้ามและความรู้สึกนั้นก็เริ่มกระตุ้นให้นานะมองชีวิตในมุมที่แตกต่างออกไปในใจของนานะเกิดความรู้สึกสงบและอบอุ่นเหมือนได้พบแสงสว่างในวันที่มืดมนนานะเริ่มคิดว่าบางทีการได้รู้จักนกอาจเป็นสิ่งที่ช่วยเติมเต็มช่องว่างในหัวใจที่เธอไม่รู้ว่ามีอยู่หลังจากรู้จักกันได้ไม่นานนกก็เริ่มชวนให้นานะออกไปชิมอาหารในร้านต่างๆที่ตัวเองค้นพบนานะลังเลอยู่บ้างเพราะเธอไม่เคยคิดว่าจะใช้เวลาว่างในการลองของใหม่ๆที่ไม่เกี่ยวกับความเร็วหรือการแข่งขันแต่พอได้เห็นรอยยิ้มสดใสและความตื่นเต้นในสายตาของนกนานะก็ปฏิเสธไม่ได้ที่จะลองออกไปสักครั้งการไปชิมอาหารกับนกในครั้งแรกๆทำให้หัวใจของนานะเต้นแรงอย่างที่เธอไม่เคยรู้สึกมาก่อนทุกครั้งที่นกพาเธอไปในร้านอาหารใหม่นานะต้องเผชิญกับความรู้สึกแปลกใหม่ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นและผ่อนคลายของร้านกาแฟเล็กๆข้างแม่น้ำหรือเสียงหัวเราะของนกเมื่อได้ลองขนมหวานแปลกๆที่เธอไม่เคยลองมาก่อนนกมีวิธีการที่ทำให้นานะค่อยๆเปิดใจทีละน้อยเธอมักจะแกล้งทำเป็นพาไปที่ไม่เคยบอกล่วงหน้าทำให้นานะรู้สึกเหมือนกำลังเข้าสู่การผจญภัยเล็กๆที่ไม่สามารถคาดเดาได้ทั้งสองคนหัวเราะไปด้วยกันเมื่อเจอของกินที่รสชาติต่างจากที่คาดและมักจะจบวันด้วยการถ่ายรูปคู่และพูดคุยถึงรสชาติที่ได้สัมผัสนกเป็นแรงบันดาลใจให้นานะท้าทายตัวเองในแบบที่แตกต่างเธอเริ่มเรียนรู้ที่จะกล้ารับสิ่งใหม่แม้ว่าจะเป็นสิ่งเล็กๆเช่นการลองอาหารที่เธอไม่เคยชอบหรือการไปยังสถานที่ที่ไม่คุ้นเคยนานะค่อยๆพบว่าความสุขไม่จำเป็นต้องมาจากการแข่งขันหรือการเป็นที่หนึ่งแต่บางครั้งความสุขกลับมาจากการสัมผัสถึงรสชาติของชีวิตที่เรียบง่ายนกทำให้เธอรู้สึกเป็นอิสระจากความกลัวและเริ่มก้าวข้ามความเจ็บปวดที่ติดอยู่ในใจในค่ำคืนหนึ่งหลังจากออกไปทานข้าวด้วยกันนานะเดินเล่นกับนกใต้แสงไฟของเมืองนกเล่าเรื่องตลกจนทำให้นานะหลุดหัวเราะเสียงดังและในช่วงเวลานั้นเองนานะรู้สึกได้ถึงบางอย่างที่แตกต่างเธอเริ่มมองโลกด้วยสายตาที่เปิดกว้างขึ้นรู้สึกว่าชีวิตมีมุมที่อบอุ่นและน่าตื่นเต้นที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนความรู้สึกที่เหมือนจะปลดปล่อยเธอจากความเจ็บปวดและความกลัวที่เคยผูกมัดไว้ในช่วงเวลาที่นกอยู่ข้างนานะไม่ว่าเธอจะผ่านช่วงเวลาที่ดีหรือร้ายแค่ไหนนานะก็เริ่มรู้สึกถึงความอบอุ่นที่นกมอบให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนทุกครั้งที่นานะรู้สึกไม่มั่นใจหรือหวั่นไหวนกจะคอยปลอบโยนอยู่เสมอและไม่เคยพูดอะไรที่กดดันเธอความเรียบง่ายในคำพูดและท่าทางของนกกลับทำให้นานะรู้สึกว่าตัวเองไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไปเมื่อนกพานานะไปทานอาหารที่ร้านใหม่แต่ละครั้งก็เป็นช่วงเวลาที่ทั้งคู่ได้ใช้เวลาใกล้ชิดกันมากขึ้นนกมักจะเลือกอาหารที่นานะไม่คุ้นเคยและคอยแนะนำวิธีการทานที่ถูกต้องแม้ว่านานะจะเคยชินกับการใช้ชีวิตอย่างเร่งรีบและไม่ใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆแต่การได้สัมผัสวิธีที่นกใส่ใจในทุกคำที่กินทำให้เธอรู้สึกว่าการใช้ชีวิตแบบนกละเอียดอ่อนกว่าที่เธอเคยคิดนกยังเป็นคนที่เต็มไปด้วยความสนุกสนานเธอมักจะทำท่าทางตลกเมื่อพูดถึงอาหารที่เธอไม่ชอบและสร้างเสียงหัวเราะให้กับนานะได้เสมอจนทำให้นานะเผลอหลงรักเสียงหัวเราะและรอยยิ้มของนกอย่างไม่รู้ตัวทุกวันกับนกเต็มไปด้วยความหมายเหมือนการใช้ชีวิตกลับมามีสีสันอีกครั้ง
ในช่วงค่ำวันหนึ่งหลังจากที่ทานอาหารเสร็จนกและนานะนั่งชมพระอาทิตย์ตกริมแม่น้ำท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีส้มอ่อนๆคลอเคล้าไปด้วยแสงของพระอาทิตย์ที่ใกล้ลับขอบฟ้านานะรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยในช่วงเวลาที่เงียบสงบนี้นกค่อยๆโน้มตัวมาใกล้เธอพูดเบาๆว่ารู้ไหมการได้อยู่กับนานะมันทำให้ฉันรู้สึกว่าชีวิตมันอร่อยขึ้นนะคำพูดนั้นทำให้นานะหัวใจเต้นแรงกว่าที่เคยเธอเริ่มรู้สึกว่าความรู้สึกดีๆที่เคยคิดว่าเป็นเพียงมิตรภาพกำลังแปรเปลี่ยนเป็นบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่านั้นการอยู่เคียงข้างนกทำให้นานะได้ค้นพบรสชาติของความรักที่อ่อนโยนละมุนและเปลี่ยนไปด้วยความเข้าใจรสชาติที่เธอไม่เคยสัมผัสจากใครมาก่อนความสัมพันธ์ของนานะและนกค่อยๆเติบโตในแบบที่เรียบง่ายและอ่อนโยนทุกวันของทั้งคู่เหมือนกับการรอให้เมล็ดพันธุ์ของความรักงอกงามนานะสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นจากนกความสบายใจที่เกิดขึ้นทุกครั้งเมื่อได้อยู่ใกล้กันความรักครั้งนี้ไม่เร่งรีบเหมือนเสียงเพลงเบาๆที่เล่นไปเรื่อยๆอย่างมั่นคงนกทำให้หัวใจที่เคยเจ็บปวดของนานะเริ่มหายจากบาดแผลทีละเล็กทีละน้อยวันหนึ่งนกชวนนานะออกไปเดินเล่นริมแม่น้ำในช่วงค่ำที่ท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวทั้งคู่หยุดอยู่ที่จุดหนึ่งที่เงียบสงบลมเย็นพัดผ่านเบาๆทำให้อากาศเต็มไปด้วยความสดชื่นนานะรู้สึกสบายใจและอบอุ่นอย่างที่เธอไม่เคยรู้สึกมาก่อนนกจับมือนานะเบาๆและหันมายิ้มให้แววตาของนกเปล่งประกายใต้แสงจันทร์ทำให้นานะเผลอมองอยู่นานนานะเรารู้สึกว่าคุณคือคนที่ทำให้ชีวิตเรามีความหมายมากขึ้นนะนกพูดออกมาอย่างนุ่มนวลและจริงใจทำให้นานะหัวใจเต้นรัวนกขยับเข้าใกล้และยกมือขึ้นแตะที่แก้มนานะเบาๆทันทีที่ปลายนิ้วสัมผัสนานะรู้สึกถึงความอ่อนโยนที่แทรกซึมเข้าสู่หัวใจของเธอในช่วงเวลานั้นนานะค่อยๆหลับตาลงและโน้มใบหน้าเข้าหานกจนริมฝีปากของทั้งสองสัมผัสกันเบาๆจูบนั้นอบอุ่นและนุ่มนวลเหมือนความรู้สึกทั้งหมดที่ทั้งสองคนสื่อถึงกันการจูบครั้งแรกนี้เต็มไปด้วยความหมายความเงียบสงบของบรรยากาศรอบข้างเสริมให้หัวใจของนานะพองโตหลังจากการจูบแรกที่อ่อนหวานนานะรู้สึกถึงความรู้สึกที่ปั่นป่วนอยู่ในใจราวกับว่าหัวใจของเธอกำลังเริ่มเต้นเป็นครั้งแรกหลังจากที่ต้องเจอกับความเจ็บปวดมาแสนนานความนุ่มนวลจากริมฝีปากของนกทำให้เธอรับรู้ถึงความรู้สึกที่หลงลืมไปนานนานะไม่เคยคิดว่าเธอจะรู้สึกแบบนี้อีกแต่สายตาของนกที่มองกลับมาก็เหมือนคอยปลอบประโลมหัวใจที่เคยบอบช้ำของนานะจึงค่อยๆฟื้นตัวเมื่อนานะเงยหน้าขึ้นจากจูบแรกใจของเธอกลับอ่อนโยนขึ้นในแบบที่ตัวเองไม่เคยคิดว่าจะรู้สึกได้อีกครั้งในช่วงเวลานั้นเองที่เธอรู้ว่านกไม่ได้เป็นเพียงคนที่ช่วยเธอออกจากความทุกข์ในอดีตแต่เป็นคนที่เธออยากอยู่ด้วยในอนาคตหลังจากหลายเดือนที่นกอยู่เคียงข้างและคอยสนับสนุนนานะให้เธอกลับมามีความมั่นใจในตัวเองอีกครั้งนานะก็เริ่มคิดถึงความฝันของเธอที่เคยถูกทิ้งไว้นั่นคือการกลับไปขับรถแข่งอย่างมืออาชีพนกสังเกตเห็นความลังเลในสายตาของนานะทุกครั้งที่เห็นรถแข่งผ่านไปและด้วยความเข้าใจนกจึงชวนให้เธอเผชิญหน้ากับความกลัวนี้อีกครั้งวันหนึ่งนกจึงพานานะไปยังสนามแข่งรถที่เงียบสงบในวันซ้อมนกจับมือนานะเบาๆและพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนนานะฉันรู้ว่าความฝันของคุณมันใหญ่และสำคัญสำหรับคุณแค่ไหนและฉันเชื่อว่าคุณทำได้ถ้าคุณพร้อมเราก็พร้อมไปกับคุณนานะรู้สึกประทับใจและตื้นตันกับคำพูดของนกเธอจึงก้าวเข้าสู่สนามแข่งอีกครั้งด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความกล้าหาญที่นกเติมเต็มให้เธอทันทีที่มือจับพวงมาลัยนานะรู้สึกถึงความกดดันและความกลัวที่เคยเกิดขึ้นแต่เมื่อหันไปเห็นนกยืนยิ้มให้กำลังใจอยู่ข้างสนามเธอก็เริ่มปล่อยวางความกลัว
และโฟกัสไปที่ความฝันแทนนานะสตาร์ทรถและเริ่มต้นออกตัวช้าๆรอบสนามความรู้สึกของลมที่พัดผ่านทำให้เธอรู้สึกถึงอิสรภาพที่เธอเคยรักความกลัวค่อยๆหายไปเมื่อเธอขับไปเรื่อยๆและความเชื่อมั่นในตัวเองก็เริ่มกลับมาทุกครั้งที่เธอหันไปเห็นนกยืนส่งยิ้มให้กำลังใจหัวใจของนานะก็ยิ่งแน่นแฟ้นด้วยความรักและความเชื่อมั่นเมื่อจบรอบแรกนานะหยุดรถและหันไปหานกที่วิ่งเข้ามากอดเธอทันทีคุณทำได้แล้วนานะเห็นไหมคุณกลับมาเป็นตัวเองได้อีกครั้งนกพูดด้วยน้ำเสียงที่เปี่ยมไปด้วยความภูมิใจนานะรู้สึกซาบซึ้งที่นกอยู่เคียงข้างในทุกย่างก้าวของการก้าวข้ามความกลัวเธอรู้แล้วว่าเธอพร้อมที่จะสานฝันให้สำเร็จไปพร้อมๆกับคนที่รักหลังจากวันเวลาแห่งความสุขและความรักที่เติบโตนานะและนกก็เริ่มเจอบททดสอบที่ไม่คาดคิดเมื่อสปอนเซอร์หลักของการแข่งขันรถยนต์ตัดสินใจถอนตัวอย่างกระทันหันทิ้งให้นานะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องหยุดซ้อมและหาทุนใหม่เพื่อที่จะกลับไปแข่งได้ความฝันที่เธอทุ่มเทมาตลอดเริ่มจะพังทลายลงทำให้นานะรู้สึกกดดันและไม่มั่นใจในตัวเองเธอจมอยู่กับความคิดที่ว่าตัวเองกำลังจะล้มเหลวในสิ่งที่รักอีกครั้งในขณะเดียวกันนกก็กำลังเจอปัญหาในงานรีวิวอาหารของเธอเมื่อการรีวิวร้านอาหารแห่งหนึ่งที่เธอวิจารณ์กลายเป็นกระแสดราม่าในโลกออนไลน์ส่งผลให้นกต้องเจอกับคำวิจารณ์และความกดดันที่ถาโถมเข้ามาอย่างไม่คาดคิดทั้งความกดดันจากการทำงานและความผิดหวังในสิ่งที่ตนเองรักทำให้นกรู้สึกสับสนและอึดอัดกับทางเลือกของเธอความเครียดสะสมของทั้งคู่ทำให้บรรยากาศระหว่างพวกเขาเริ่มเปลี่ยนไปบางวันทั้งนานะและนกต่างคนต่างเก็บความทุกข์ไว้ในใจไม่พูดคุยกันเหมือนเคยจนวันหนึ่งขณะที่นานะกลับมาจากการไปพบสปอนเซอร์ใหม่เธอรู้สึกเหนื่อยและเครียดเกินจะเก็บไว้นานะถอนหายใจแล้วเริ่มพูดด้วยน้ำเสียงตึงเครียดทำไมเราไม่เคยคิดว่าจะถึงจุดนี้ล่ะนกเราควรจะแข็งแกร่งกว่านี้ไม่ใช่เหรอนกหันมามองนานะแล้วถอนหายใจเบาๆเราเหนื่อยเหมือนกันนานะแล้วเธอคิดว่ามันง่ายสำหรับฉันเหรอฉันเองก็มีเรื่องต้องรับมือเหมือนกันแต่ฉันก็ไม่เห็นเธอจะเล่าอะไรให้ฟังเลยนะฉันเองก็แบกทุกอย่างคนเดียวไม่ไหวหรอกนานะเผลอพูดด้วยอารมณ์นกได้ยินแล้วรู้สึกเหมือนโดนสะกิดเข้าที่ใจเธอพยายามทำใจเย็นแต่คำพูดนั้นกลับทำให้เธอรู้สึกเจ็บแล้วเธอคิดว่าฉันไม่อยากจะบอกเหรอฉันแค่ไม่อยากเพิ่มปัญหาให้เธอทั้งนั้นแหละนานะฉันพยายามให้เธอสบายใจมากที่สุดแล้วทั้งคู่เงียบลงสายตาของทั้งสองต่างเต็มไปด้วยความรู้สึกมากมายที่ไม่สามารถพูดออกมาได้นานะรู้สึกถึงความเสียใจที่เผลอทำให้นกเสียใจเธอพยายามสูดลมหายใจลึกๆก่อนพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่อ่อนลงเราขอโทษนะนกเราไม่อยากให้เรื่องนี้กระทบเราสองคนเลยแต่บางทีเราก็ต้องการเธอมากกว่าที่เราพูดออกไปนกพยักหน้าเบาๆน้ำเสียงของเธอเริ่มอบอุ่นขึ้นฉันก็ขอโทษเหมือนกันนานะฉันก็แค่กลัวว่าเราจะเป็นภาระให้เธอแต่รู้ไหมเราต้องผ่านมันไปด้วยกันนะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนานะยิ้มออกมาพร้อมน้ำตาใช่เราจะผ่านมันไปด้วยกันไม่มีอะไรสำคัญเท่าการที่เรายืนเคียงข้างกันทั้งคู่กอดกันอย่างแนบแน่นความเงียบสงบที่เกิดขึ้นในอ้อมกอดนั้นเต็มไปด้วยความเข้าใจและการให้อภัยที่ไม่ต้องใช้คำพูดความสัมพันธ์ที่เคยสั่นคลอนกลับมาแน่นแฟ้นและมั่นคงกว่าเดิมในใจของพวกเขารู้ดีว่าความรักที่แท้จริงไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีความขัดแย้งแต่เป็นการพร้อมที่จะยอมรับและเรียนรู้ที่จะยืนเคียงข้างกันแม้ในวันที่ยากลำบาก
หลังจากผ่านอุปสรรคที่ทำให้ทั้งคู่ต้องกลับมาทบทวนความรักของพวกเขานานะและนกต่างรู้สึกว่าความรักที่มั่นคงไม่จำเป็นต้องรีบเร่งหรือแสดงออกอย่างหวือหวาทุกวันของพวกเขาค่อยๆเติบโตไปอย่างเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความหมายในทุกวินาทีที่ได้อยู่ด้วยกันในเย็นวันหนึ่งทั้งสองนั่งอยู่ที่ระเบียงบ้านของนกมองดูพระอาทิตย์ที่กำลังลับขอบฟ้าแสงสีทองอ่อนๆกระทบที่ใบหน้าของทั้งคู่ทำให้บรรยากาศอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูกนานะหันไปมองนกที่กำลังจิบชานิ่งๆสักพักจึงเอ่ยขึ้นมาอย่างเบาๆนกฉันว่าบางทีเราอาจไม่ต้องพิสูจน์อะไรเลยนะแค่การที่เรายังอยู่ด้วยกันแบบนี้ก็พอแล้วนกหันมามองนานะแววตาของเธอเต็มไปด้วยความอ่อนโยนและรอยยิ้มบางๆฉันก็คิดแบบนั้นนานะบางครั้งเราก็แค่ใช้เวลาร่วมกันแบบนี้เหมือนตอนนี้เราไม่ต้องพยายามอะไรเลยแค่เป็นตัวเราเองนานะหัวเราะเบาๆฉันเคยคิดว่าความรักต้องเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากๆต้องเหมือนในหนังแบบนั้นถึงจะเรียกว่ารักแต่พอเจอเธอฉันกลับรู้สึกว่ามันสบายใจเหมือนแค่ได้อยู่ข้างๆกันแบบนี้ก็ดีแล้วนกพยักหน้าและยิ้มออกมาอีกครั้งฉันว่าความรักที่แท้จริงมันคงเป็นแบบนี้และไม่ต้องเร่งรีบไม่ต้องทำอะไรให้ยิ่งใหญ่แค่การที่เรารู้สึกว่ามีกันและกันทุกวันฉันก็พอใจแล้วทั้งสองนั่งนิ่งเงียบกันไปสักพักลมเย็นๆพัดผ่านเข้ามานานะมองนกและยื่นมือไปกุมมือเธอไว้เบาๆขอบคุณนะนกที่เธอไม่เคยรีบร้อนและทำให้ฉันเห็นว่าความรักแบบนี้ก็มีอยู่จริงนกบีบมือของนานะกลับอย่างอ่อนโยนขอบคุณเหมือนกันนานะที่ทำให้ฉันได้รู้ว่าความรักไม่จำเป็นต้องเร่งรีบแค่เราใช้ชีวิตไปด้วยกันมันก็เพียงพอแล้วท่ามกลางแสงแดดอ่อนๆที่เหลืออยู่ทั้งสองนั่งอยู่ด้วยกันอย่างเงียบสงบแต่ในใจของพวกเขาเต็มไปด้วยความรักที่เติบโตอย่างค่อยเป็นค่อยไปและมั่นคงโดยไม่ต้องเร่งรัดหรือพยายามอะไรอีกต่อไปค่ำคืนที่เงียบสงบทั้งสองนั่งอยู่ที่ระเบียงบ้านของนานะมองไปยังแสงไฟเมืองที่ส่องประกายระยิบระยับนานะรู้ดีว่าเวลาของการตัดสินใจมาถึงแล้วและรู้สึกถึงแรงกดดันอยู่ในใจแต่เธอก็ไม่อยากจะเก็บไว้คนเดียวอีกต่อไปนานะหันไปหานกเริ่มพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังแต่แฝงด้วยความอ่อนโยนนกเธอว่าชีวิตเราจะเป็นยังไงถ้าฉันเลือกกลับไปแข่งรถอีกครั้งนกฟังอย่างตั้งใจก่อนจะยิ้มบางๆนานะไม่ว่าเธอจะเลือกทางไหนเราก็ยังอยู่ตรงนี้เคียงข้างเธอเหมือนเดิมถ้ามันคือความฝันของเธอจริงๆฉันอยากให้เธอลองทำอีกครั้งนะนานะพยักหน้ารู้สึกสบายใจขึ้นนิดหน่อยแต่ก็ยังลังเลแต่ถ้าฉันกลับไปชีวิตเราคงจะไม่ได้สงบแบบนี้ฉันอาจต้องอยู่ห่างไกลต้องซ้อมต้องเดินทางตลอดเวลาเธอจะโอเคจริงๆเหรอนกจับมือนานะไว้อย่างมั่นคงและพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนนานะฉันรักเธอไม่ใช่แค่เพราะเราได้อยู่ด้วยกันในทุกๆวันแต่เพราะตัวตนของเธอทั้งหมดรวมถึงความฝันของเธอด้วยถ้าสิ่งนั้นทำให้เธอมีความสุขฉันยินดีสนับสนุนทุกทางนานะยิ้มออกมาเล็กน้อยรู้สึกถึงความหนักอึ้งในใจที่เบาลงขอบคุณนะนกฉันดีใจที่เธอเข้าใจฉันแบบนี้แต่ฉันก็ไม่อยากทิ้งเธอไว้ข้างหลังฉันเองก็ไม่รู้ว่าอีกหลายปีข้างหน้าจะเป็นยังไงนกหัวเราะเบาๆชีวิตไม่มีใครรู้หรอกนานะว่าจะเป็นยังไงต่อไปแต่ถ้ามันคือการเติบโตการพยายามในสิ่งที่เรารักและเราเข้าใจกันฉันว่าเราจะผ่านมันไปได้ทุกอย่างนานะนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดด้วยความมุ่งมั่นงั้นฉันจะลองให้โอกาสตัวเองอีกครั้งแล้วเรามาดูกันว่ามันจะพาเราไปทางไหนฉันไม่อยากให้ความกลัวหรือความไม่แน่นอนมาทำลายความฝันของฉันและความรักของเรานกยิ้มตอบพร้อมบีบมือของนานะ
แน่นขึ้นนั่นแหละคือคนที่ฉันรักไม่ว่าจะเป็นยังไงฉันก็จะอยู่ตรงนี้ให้กำลังใจเธอค่ำคืนนั้นทั้งคู่ไม่ได้พูดอะไรกันอีกแค่นั่งเคียงข้างกันอย่างเงียบๆรู้สึกถึงความเข้าใจและการสนับสนุนจากกันและกันความรักของพวกเขาไม่ได้ต้องการคำตอบที่แน่นอนแค่การอยู่เคียงข้างและสนับสนุนซึ่งกันและกันก็เพียงพอแล้วนานะและนกนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ในสวนโปรดของพวกเขาลมเย็นพัดเบาๆสายลมพาเอากลิ่นดอกไม้ลอยมานานะมองไปยังท้องฟ้าที่กว้างใหญ่แล้วจึงเริ่มพูดด้วยเสียงเรียบๆแต่เต็มไปด้วยความรู้สึกนกนานะเราใช้เวลามากมายพยายามจะเป็นคนที่ดีกว่าเดิมบางทีเราก็ลืมมองกลับมาที่ตัวเองนกหันมายิ้มให้มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะที่คนเราจะตั้งใจทำเพื่อเป้าหมายจนบางทีลืมว่าตัวเองอยากเป็นแบบไหนจริงๆนานะพยักหน้าก่อนจะพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนฉันไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าความรักจะทำให้ฉันรู้สึกแบบนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องที่เราต้องหาคนที่ดีที่สุดแต่มันคือการหาคนที่ทำให้เราเป็นตัวเราได้จริงๆนกหัวเราะเบาๆแล้วเธอว่าเธอเจอคนนั้นหรือยังนานะหันมาสบตานกตาเป็นประกายอย่างจริงจังฉันว่าเจอแล้วนะเธอทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันเป็นตัวเองได้โดยไม่ต้องพยายามเปลี่ยนแปลงอะไรให้ดีขึ้นไม่ต้องเร่งรีบไปให้ถึงฝันแต่แค่ใช้ชีวิตให้สมกับที่เราเป็นนกขยับเข้ามาใกล้ๆเอื้อมมือมากุมมือของนานะไว้นานะถ้ามันคือเธอที่อยู่ตรงนี้แบบที่เธอเป็นฉันก็มีความสุขแล้วเพราะฉันรักเธอแบบที่เธอเป็นไม่ใช่ในแบบที่ฉันอยากให้เป็นนานะยิ้มอย่างอบอุ่นหัวใจเธอรู้สึกถึงความสมบูรณ์แบบที่ไม่ต้องเสริมแต่งทั้งสองนั่งอยู่ในความเงียบที่เต็มไปด้วยความเข้าใจรู้ว่าพวกเขาได้ค้นพบคำตอบที่แท้จริงในความรักไม่ใช่เพราะใครคนหนึ่งต้องเปลี่ยนแปลงแต่เพราะทั้งคู่ยอมรับในสิ่งที่อีกฝ่ายเป็นเช้าวันแข่งขันนานะกำลังตรวจเช็ครถของตัวเองนกยืนอยู่ใกล้ๆคอยให้กำลังใจไม่ห่างทั้งสองสบตากันเป็นช่วงสั้นๆแต่มันเต็มไปด้วยความหมายที่ลึกซึ้งนานะสูดหายใจลึกฉันรู้สึกเหมือนทุกอย่างกำลังมาถึงจุดจบอีกครั้งแต่มันต่างออกไปนะคราวนี้ฉันไม่ได้รู้สึกโดดเดี่ยวเลยนกยิ้มอ่อนๆเพราะเธอไม่ได้สู้คนเดียวนะนานะฉันจะอยู่ตรงนี้ตลอดไปไม่ว่าผลจะเป็นยังไงนานะขยับเข้ามาใกล้มองลึกลงไปในตาของนกเธอรู้ไหมถ้าไม่มีเธอฉันคงไม่กล้ากลับมาที่สนามแข่งอีกครั้งฉันไม่เคยคิดว่าตัวเองจะรู้สึกมั่นคงได้ขนาดนี้นกพยักหน้าเบาๆความมั่นคงนั้นไม่ได้มาจากฉันหรอกนะมันมาจากตัวเธอเองที่ยอมให้ฉันอยู่ข้างๆเธอฉันแค่ช่วยให้เธอเห็นว่าการสู้กับความฝันและความกลัวมันสำคัญแค่ไหนนานะยิ้มกว้างหัวใจเธอเต็มไปด้วยความอบอุ่นที่เกินจะบรรยายเราจะสู้ไปด้วยกันใช่ไหมไม่ว่าจะเจออะไรก็ตามนกกระชับมือของนานะแน่นขึ้นใช่เลยไม่ว่าจะผ่านไปกี่สนามแข่งกี่เส้นทางพวกเราจะยืนเคียงข้างกันเสมอนานะหันกลับไปมองสนามแข่งด้วยหัวใจที่มั่นคงเธอรู้ว่าครั้งนี้เธอไม่ได้อยู่เพียงลำพังแต่มีพันธะที่แข็งแกร่งในหัวใจพันธะของความรักที่ไม่เคยต้องการคำสัญญาใดๆวันแข่งขันรอบสุดท้ายมาถึงนานะยืนอยู่ท่ามกลางเสียงเชียร์รอบสนามรู้สึกถึงแรงสั่นของเครื่องยนต์ที่กำลังรอให้เธอทะยานออกไปนกอยู่ข้างๆคอยจับมือให้กำลังใจรอยยิ้มอบอุ่นที่นกส่งมาเหมือนเป็นแสงสว่างให้กับนานะในทุกความท้าทายก่อนที่เธอจะขึ้นไปประจำที่รถนกดึงนานะเข้ามากอดเบาๆใกล้กับจุดจอดรถทำให้ทั้งสองคนยืนใกล้ชิดจนได้ยินเสียงหัวใจของกันและกันนานะนกพูดด้วยเสียงเบาและอบอุ่นไม่ว่าวันนี้จะเป็นยังไง
เธอก็ทำดีที่สุดแล้วนะฉันภูมิใจในตัวเธอมากนานะพยักหน้าดวงตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและความรักฉันรู้ว่าฉันมาได้ไกลขนาดนี้เพราะมีเธออยู่ข้างๆขอบคุณนะนกเธอหายใจลึกและเอื้อมมือขึ้นแต่ที่แก้มของนกอย่างนุ่มนวลในจังหวะนั้นทั้งสองจ้องตากันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหมายนานะค่อยๆโน้มตัวเข้ามาจนริมฝีปากของทั้งคู่สัมผัสกันอย่างแผ่วเบาจูบนั้นลึกซึ้งและอ่อนโยนเหมือนคำมั่นสัญญาอย่างไม่มีคำพูดใดๆที่จะสื่อได้ถึงความรู้สึกที่แท้จริงราวกับบอกว่าเราจะอยู่ข้างๆกันเสมอความรักที่ไม่ต้องรีบเร่งและไม่มีเส้นชัยที่ต้องไปถึงมันเติบโตและยั่งยืนอย่างเรียบง่ายหลังจากจูบที่เต็มไปด้วยความรู้สึกนั้นนานะยิ้มและหันหลังไปขึ้นรถแต่ในใจเธอรู้ดีว่าไม่ว่าผลการแข่งครั้งนี้จะเป็นยังไงหัวใจเธอได้พบที่พักพิงที่แท้จริงแล้วเมื่อสัญญาณไฟเปลี่ยนเป็นสีเขียวนานะก้าวไปข้างหน้าทะยานไปบนเส้นทางของเธอแต่คราวนี้เธอไม่ได้มองหาจุดจบแต่ใช้หัวใจที่เต็มไปด้วยรักเพื่อขับเคลื่อน One, two, three, four. เธอคือคนที่ฉันเคยฝันในวันที่ฉันต้องล้มและพลัดพรากไปถนนที่เคยวิ่งตามฝันนั้นเปลี่ยนไปตั้งแต่เธอเข้ามาในหัวใจฉันกลัวที่จะก้าวเดินอีกครั้งจะทำให้ทุกเส้นทางที่เคยผ่านไปแต่เราจะก็จับมือฉันไว้ทำให้ฉันกล้าที่จะรักใหม่ทางรักทางความเดิมและหัวใจก้าวไปพร้อมเธอมีวันไว้ไม่เร่งรีบแต่มันคงในหัวใจไปกับเธอไม่ว่านานเท่าไหร่จากวันที่เคยเงียบเหงาและมืดมนเธอเข้ามาเติมเต็มทุกช่วงเวลาผ่านรอยยิ้มและความอบอุ่นจากสายตาทำให้หัวใจที่หลงทั้งเจอที่ใหม่ฉันไม่ต้องรีบเป็นไปไหนเพราะรักเราเบาแต่ลึกซึ้งยังอุ่นใจเธอคือเหตุผลที่ฉันมั่นใจว่าทางที่มีเธอคือทางที่ใช่ทางรักทางความเร็วและหัวใจก้าวไปพร้อมเธอมีวันไว้ไม่เร่งรีบแต่มันคงในหัวใจไปกับเธอไม่ว่านานเท่าไหร่สักวันแข็งอาจมีแพ้ชนะแต่เมื่อเธออยู่เคียงข้างมาฉันไม่ต้องการอะไรอื่นเลยเพียงแค่เธออยู่ในใจฉันทางรักทางความเร็วและหัวใจก้าวไปพร้อมเธอมีวันไว้ไม่เร่งรีบแต่มันคงในหัวใจไปกับเธอไม่ว่านานเท่าไหร่เราจะวิ่งไปด้วยกันอย่างนี้ในเส้นทางที่มีเธอและฉันปลายทางที่รอเราอยู่ในฝันรักที่มันคงจะไม่มีวันจางไปจากวันที่เคยเงียบเหงาและมืดมนเธอเข้ามาเติมเต็มทุกช่วงเวลาผ่านรอยยิ้มและความอบอุ่นจากสายตาทำให้หัวใจที่หลงทางเจอที่ใหม่ทุกการแข่งอาจมีแพ้ชนะแต่เมื่อเธออยู่เคียงข้างมาฉันไม่ต้องการอะไรอื่นเลยเพียงแค่มีเธอคือทางที่ฉัน